สวัสดีค่ะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคอนเทนต์คอนทัวร์ค่ะทำคอนเทนต์อย่างไรให้ได้ใจลูกค้านะคะดิฉันค่ะลินกิรัตยาจาก WIS Marketing Group ค่ะปั้นแบรนด์ให้ดังเพิ่มยอดขายให้ปังด้วยการตลาดออนไลน์อยากให้แบรนด์คุณดังคอนเทนต์คุณปังหรือเปล่าเพียงคนเข้ามาปรึกษาเรามีดีด้าน Advertising พวกเรา WIS Marketing โจทย์ยากธุรกิจในยุคนี้นะคะเราจะต้องมีความรู้และความเข้าใจในการทำคอนเทนต์ค่ะแล้วคอนเทนต์คืออะไรคือลินเชื่อว่าทุกท่านเนี่ยรู้จักคอนเทนต์กันอยู่แล้วคอนเทนต์ก็คือสิ่งที่เราเนี่ยสื่อสารกับผู้บริโภคนะคะไม่ว่าจะเป็นภาพวิดีโอเสียงหรือสิ่งของอะไรก็ตามที่เราต้องการจะบอนดิ้งค่ะจะสื่อสารกับผู้บริโภคเราเรียกว่าคอนเทนต์ทั้งหมดนะคะหรือว่าคลิปวิดีโอเนี้ยที่ลินเนี่ยมาคุยกับทุกท่านเนี่ยเราก็เรียกว่าคอนเทนต์ทีเนี้ยเราจะทำคอนเทนต์อย่างไรนะคะให้ได้ใจลูกค้าวันนี้นะคะลินจะมี7เทคนิคค่ะง่ายๆที่กี่ยุคกี่สมัยนะคะคอนเทนต์แนวเนี้ยก็ได้รับความนิยมมาตลอดเลยนะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะว่า7คอนเทนต์นี้มีอะไรบ้างข้อที่1ค่ะก็คือคอนเทนต์ดราม่านะคะคอนเทนต์ดราม่าเนี่ยก็ได้รับความนิยมมาเสมอเลยนะคะยกตัวอย่างเช่นถ้าวันนี้คุณนึกถึงบริษัทประกันชีวิตนะคุณนึกถึงบริษัทประกันชีวิตเนี่ยคุณเห็นโฆษณาประกันชีวิตไหมสิ่งแรกที่คุณจะนึกถึงโฆษณาประกันชีวิตเลยหรือว่าคุณเห็นโฆษณาตัวหนึ่งที่มีความแบบดราม่าเรียกน้ำตาเนี่ยส่วนใหญ่คุณเดาว่าเป็นโฆษณาจากบริษัทอะไรคะแน่นอนว่าคุณจะต้องเดาว่าจากบริษัทประกันชีวิตแน่นอนนึกออกไหมเพราะว่าอะไรเพราะว่าเรื่องราวอะไรที่เกี่ยวกับดราม่าคุณดราม่าเรียกน้ำตาเนี่ยคือมนุษย์เนี่ยชอบนึกออกปะชอบที่จะเสพชอบที่จะแบบคือมนุษย์เนี่ยจะมีความแบบฟีลลิ่งว่าอินคุณอินแล้วก็ชอบที่จะเสพเรื่องราวที่เกี่ยวกับดราม่านะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยหากวันนี้คุณจะทำคอนเทนต์แนวดราม่าแนวเรียกน้ำตานะคะรินรับรองเลยว่าคุณจะต้องได้ยอด engagement เนี่ยสูงขึ้นแน่นอนค่ะคอนเทนต์แนวที่2นะคะคือคอนเทนต์ที่นำเสนอความน่ารักคิคุอโนเนะนะคะคอนเทนต์แนวนี้คุณจะได้รับความแบบเขาเรียกว่าอะไรนะอิ่มเอมใจคือผู้เสพจะรู้สึกถึงความแบบถึง attitude บวกคุณนึกภาพนะเวลาคุณดูโฆษณาแล้วแบบคุณเห็นแบบเด็กคุณเห็นเด็กแบบโอ๊ยน่ารักทำนู่นทำนี่แล้วคุณรู้สึกยังไงอยากเสพคอนเทนต์นี้ไหมคะอยากเสพคอนเทนต์นี้หรือบางครั้งเนี่ยคุณเห็นสัตว์เลี้ยงที่น่ารักต่างๆนานาเนี่ยพอคุณเห็นเนี่ยคุณก็รู้สึกโอ้โหคอนเทนต์แนวนี้มันน่ารักจริงๆพอมันน่ารักเนี่ยคุณก็อินใช่ไหมเมื่อคุณอินเนี่ยคอนเทนต์แนวนี้ก็จะได้รับความนิยมพอคอนเทนต์อะไรก็ตามที่ผู้บริโภครู้สึกอินเนี่ยผู้บริโภคจะอยากแชร์ออกไปบอกคนอื่นค่ะผู้บริโภคอยากจะแบบเหมือนถ่ายทอดความรู้สึกเนี้ยออกไปให้คนอื่นเพราะฉะนั้นค่ะคอนเทนต์แนวทางเลือกที่2ก็จะเป็นคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับความน่ารักกุ๊กกิ๊กคิกุอโนเนะในแบบนี้ก็ยังเวิร์กอยู่ตลอดทุกยุคทุกสมัยค่ะและข้อที่3ค่ะคอนเทนต์แนวที่แบบว่าเล่าเรื่องราวที่ย้อนกลับไปในอดีตคือคอนเทนต์แนวนี้จะเป็นคอนเทนต์ในลักษณะที่ว่าสมมตินะคุณอยู่ในยุค 90ทีเนี้ยเวลาคุณได้รับรู้คุณได้รับฟังคุณได้เห็นคอนเทนต์ที่มันเกี่ยวกับยุค 90คุณอินไหมเช่นถ้าคุณเป็นยุค 90นะคุณแสดงว่าคุณยุคเดียวกับดิฉันนะคะถ้าคุณยุค 90เนี่ยเราจะมีแบบชานมไข่มุกใช่ปะในยุคนั้นคือฮอตมากคือเด็กสยามทุกคนเราต้องดื่มถูกปะเราต้องดื่มชานมไข่มุกแล้วแบบเมื่อก่อนมันจะเป็นแบบแก้วยาวๆคุณนึกออกใช่ไหมพอแบรนด์หนึ่งนะแบรนด์หนึ่งเนี่ยใช้เอาแก้วชานมไข่มุกอันนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งได้รับความนิยมไหมได้รับความนิยมอย่างแบบโอ้โหผู้แตกได้รับความนิยมแบบผู้แตกเพราะว่าอะไรคะเพราะว่าผู้บริโภคเนี่ยอินไงคือคุณเล่าเรื่องราวในอดีตหรือว่าคุณยกอะไรในอดีตที่เคยทำแล้วออกมาเล่าในยุคนี้คือผู้คนที่อยู่ในยุคนั้นในอดีตจะรู้สึกอินรู้สึกว่าเฮ้ยนี่คือตัวฉันหรือการทำโฆษณาที่แบบใช้อะไรนะเพจเจอร์แบบเทคข้อความแล้วเอาเรื่องราวพวกนี้เอาออกมาเล่าในยุคนี้น่าสนใจนะคุณแล้วก็ยังได้รับความนิยมในทุกๆยุคทุกสมัยเลยลินยกตัวอย่างอีกอย่างหนึ่งแล้วกันอันนี้ลินยกตัวอย่างเป็นสิ่งของเนาะที่เราเอาสิ่งของเนี่ยเข้ามาพูดทีนี้ลินยกตัวอย่างว่าถ้าคุณเล่าเรื่องราวในชีวิตตอนอดีตเช่นตอนอดีตเนี่ยนะคุณผ่านประสบการณ์การทำธุรกิจมาแบบนี้นะคะมีเรื่องราวมาแบบนี้แล้วทุกวันเนี่ยคุณประสบความสำเร็จคุณต้องผ่านอะไรมามากมายเรื่องราวแบบนี้ผู้คนก็ยังอินผู้คนก็ยังอยากจะฟังนึกออกไหมเพราะผู้คน
ชอบฟังเรื่องราวเพราะฉะนั้นค่ะถ้าวันนี้นะคะคุณจะแบ่งสัดส่วนคอนเทนต์นะคะคอนเทนต์ที่เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับอดีตของคุณเนี่ยก็ยังเป็นที่น่าสนใจกับผู้บริโภคอยู่เสมอนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็สามารถที่จะดึงคอนเทนต์แบบนี้เข้ามาพูดเพิ่มได้ค่ะคอนเทนต์แนวที่4ค่ะคือคอนเทนต์ที่เน้นความสนุกสนานคอนเทนต์ที่เป็นคอนเทนต์คอมเมดี้นะคะซึ่งคอนเทนต์แบบนี้ได้รับความนิยมนะมาทุกยุคทุกสมัยคุณเพราะว่าอะไรเพราะว่าแบบสถานการณ์ในปัจจุบันนี้เราก็มีแต่ความตึงเครียดใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้บริโภคอะค่ะที่เสพคอนเทนต์ผ่านสื่อต่างๆนะคะผู้บริโภคก็อยากที่จะแบบเสพคอนเทนต์ที่สนุกสนานคอมเมดี้นะขบขันอย่างเงี้ยตลกนะคะเพราะฉะนั้นคอนเทนต์เนี้ยถ้าคุณมีอินสปิเรชันหรือว่าถ้าคุณมีการครีเอทคอนเทนต์นะคะที่มีความสนุกมีความตลกขบขันเนี่ยลินรับรองว่าคอนเทนต์แบบนี้จะได้รับความนิยมอย่างมากจากผู้บริโภคค่ะคอนเทนต์แนวที่5ค่ะคือคอนเทนต์แนวรุนแรงนะคะแนวอาชญากรรมอุบัติเหตุอะไรแบบนี้นะคะก็จะเป็นคอนเทนต์ที่ได้รับความนิยมเช่นกันเพราะว่าผู้คนเนี่ยต้องการที่จะติดตามข่าวสารใช่ไหมคะว่ามีสถานการณ์อะไรเกิดขึ้นในบ้านเมืองบ้างนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคอนเทนต์แนวอาชญากรรมแนวแบบรุนแรงอะไรเงี้ยก็ได้รับความนิยมนะแต่ว่าลินก็ไม่ได้สนับสนุนคอนเทนต์แนวนี้นะคะเพราะว่าคอนเทนต์แนวนี้บางทีเราเผลอกดแชร์ออกไปอะค่ะมันอาจจะเป็นโทษมากกว่านะแล้วมันก็ทำให้คนที่เสพสื่อเนี่ยบางทีเนี่ยเราไม่ได้รับอนุญาตเนาะแต่เราแชร์ออกไปบางทีมันอาจจะแบบเกิดโทษกับคนอื่นนะคะแต่ว่าลินพูดเรื่องเนี้ยเพราะว่าคอนเทนต์แนวเนี้ยก็คือได้รับความนิยมนะคะได้รับการตอบรับที่ดีเลยจากผู้บริโภคหรือว่าผู้ที่เสพสื่อคอนเทนต์นะคะแต่ว่าขอแบบนี้แล้วกันว่าคอนเทนต์แนวเนี้ยถ้าเราเนี่ยเป็นสำนักข่าวเนาะเราก็อาจจะสามารถที่จะสื่อคอนเทนต์แบบนี้ได้แต่ว่าถ้าเราไม่ใช่สำนักข่าวอะแล้วเราอยากจะสร้างดราม่าสร้างกระแสโดยการแชร์หรือว่าการโพสต์คอนเทนต์แบบนี้ลินว่าไม่แนะนำดีกว่านะคะเรามีตั้งหลายคอนเทนต์เนาะให้เราเลือกเดี๋ยวเราไปใช้คอนเทนต์อื่นๆดีกว่าสร้างสังคมโพสิทีฟน่าจะดีกว่านะคะคอนเทนต์ที่มี engage สูงนะคะอีกประเภทหนึ่งนะคะก็คือคอนเทนต์ที่มาจากอินฟลูเอนเซอร์เน็ตไอดอลนะคะเพราะว่าอะไรคะเพราะว่าผู้บริโภคนะคะหรือผู้ติดตามเขาจะรู้สึกว่าเขาเนี่ยมีส่วนร่วมกับอินฟลูเอนเซอร์ท่านนี้เหมือนว่าฉันเป็นแฟนคลับและฉันเนี่ยมีส่วนร่วมกับอินฟลูเอนเซอร์ท่านนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าวันนี้นะลินว่าเป็นยุคทองเลยอะคือถ้าคุณเนี่ยสามารถสร้างแฟนคลับของตัวเองได้สร้างคอมมูนิตี้ของตัวเองได้คอนเทนต์ประเภทนี้คุณจะได้รับ engagement สูงอย่างมากรวมทั้งถึงการแชร์ออกไปนะคะเพราะว่าการแชร์เนี่ยอย่างที่ลินพูดไปเมื่อคลิปที่แล้วนะเดี๋ยวไปดูย้อนหลังได้นะคะเพราะว่าบุคคลคนเนี่ยนะผู้บริโภคเนี่ยเขาจะแชร์คอนเทนต์ก็ต่อเมื่อเขารู้สึกว่าคอนเทนต์เนี่ยเขาอินกับคอนเทนต์นี้คอนเทนต์เนี่ยพูดในสิ่งที่เขาสนใจและคอนเทนต์เนี่ยแสดงถึงทัศนคติเขาถึงจะแชร์คอนเทนต์เหล่านี้นะคะเพราะฉะนั้นในยุคนี้ค่ะเป็นยุคทองถ้าคุณสามารถสร้างแฟนคลับของตัวเองได้นะคะคุณมีคอมมูนิตี้ของคุณเนี่ยลินเชื่อเลยว่าคอนเทนต์ทุกคอนเทนต์ของคุณเนี่ยจะได้รับ engagement สูงทีเดียวค่ะและสุดท้ายนะคะคอนเทนต์ประเภทที่7ค่ะคือคอนเทนต์ที่เผือกเรื่องของดาราคุณอะไรก็ตามที่แบบใต้เตียงคือลินไม่พูดว่าดาราอย่างเดียวแล้วกันคือเผือกเรื่องของชาวบ้านคอนเทนต์อะไรก็ตามที่แบบก็สซิปนะก็สซิปจุ๊บจิ๊บนินทานะคะรู้ดีประหนึ่งว่าอยู่ใต้เตียงเขาแบบนี้นะคะคอนเทนต์แบบนี้ก็ยังได้รับความนิยมนะคะจากทุกยุคทุกสมัยเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณมีข้อมูลอินไซต์นะ แล้วคุณอยากจะสร้างกระแสนะคอนเทนต์แบบนี้ก็สามารถสร้างกระแสให้กับแต่ถ้าวันนี้นะคะเราเลือกได้นะคะลินแนะนำว่าเราทำคอนเทนต์ที่มันเป็น attitude บวกแบบเนี้ยมันส่งเสริมภาพลักษณ์กับแบรนด์เรามากกว่าสำหรับวันนี้นะคะทั้งหมด7คอนเทนต์ที่ลินแชร์ไปเนี่ยเป็นประเภทคอนเทนต์ที่ได้รับความนิยมแล้วก็เป็นประเภทคอนเทนต์ที่จะทำให้คอนเทนต์ของคุณเนี่ยมี engagement ที่สูงขึ้นนะคะคุณก็ลองเอา7คอนเทนต์7ประเภทนี้นะลองเอาไปวิเคราะห์ดูว่า product คุณสินค้าหรือบริการคุณเนี่ยเหมาะกับคอนเทนต์แบบไหนนะคะแล้วก็มาคอมเมนต์แชร์ให้กับลินด้วยนะว่าพอคุณเอาไปทำแล้วเนี่ยหรือฝากลิงก์นะคะฝากลิงก์ข้างล่างนี้ก็ได้นะคะว่าคอนเทนต์ของคุณเนี่ยเป็นแบบไหนนะคะเดี๋ยวพวกเราก็จะเข้าไปดูแล้วก็ใครเห็นคอนเทนต์คุณเนาะก็จะได้แบบติดตามคุณไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะลินก็ฝากกด subscribe นะคะช่องเราตรงนี้ด้วยนะคะคุณจะได้เทคนิคดีๆค่ะจากพวกเรา Wiz Marketing ค่ะมาทำให้แบรนด์คุณ